การกระตุ้นมะนาวให้ติดดอกจำนวนมากติดผลแบบไม่ง่ายทางช่องวิถีไทยพีชาแนลมีแนวทางดีๆครับเพราะว่าผมทำมาแล้วและได้ผลจริงตามมาดูสวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทยพีชาแนลนะครับแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทยพีชาแนลมีแนวทางดีๆครับช่วยชาวสวนกระตุ้นดอกมะนาวให้ติดดอกออกผลได้แบบจำนวนมากเลยครับการกระตุ้นดอกมะนาวเราจะต้องเพิ่มวิตามินให้กับต้นมะนาวนะครับโดยการใช้สิ่งนี้ซึ่งผมใช้อยู่เป็นประจำและตอนนี้ต้นมะนาวของผมนะครับกำลังติดดอกจำนวนมากด้วยสิ่งนี้กันเลยครับนี่ครับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังทุกยี่ห้อนะครับจะมีวิตามินจำนวนมากวิตามินจำนวนมากในเครื่องดื่มชูกำลังนี่เองครับช่วยกระตุ้นดอกมะนาวและกระตุ้นดอกของต้นพืชทุกชนิดนะครับได้ผลดีมากให้ติดดอกจำนวนมากดอกไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับการใช้วิตามินจากเครื่องดื่มชูกำลังช่วยต้นมะนาวติดดอกได้อย่างไรและทำอย่างไรกันดีครับการกระตุ้นดอกมะนาวด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเราใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยครับและทุกชนิดเลยครับการกระตุ้นด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเครื่องดื่มชูกำลังซึ่งมีวิตามินจำนวนมากนะครับทำให้ต้นพืชติดดอกออกผลไวเจริญเติบโตดีเลยครับและดอกไม่ร่วงหล่นง่ายเลยครับเราจะใช้ได้2วิธีนะครับวิธีแรกคือการฉีดพ่นวิธีที่2คือการลดลาดไปที่โคนต้นพืชนะครับแต่วันนี้นะครับทางช่องวิถีไทยพีชาแนลนะครับจะมาใช้วิธีการฉีดพ่นทางใบนะครับเพื่อกระตุ้นทางใบกระตุ้นดอกต้นพืชนะครับโดยเฉพาะต้นมะนาวนะครับใช้เครื่องดื่มชูกำลังแค่ประมาณ1ฝาต่อ1ครั้งนะครับหรือ1ฝานะครับต่อน้ำเปล่าประมาณ1ลิตรนะครับนี่ครับแค่นี้ก็พอนะครับช่วยกระตุ้นดอกมะนาวให้ติดดอกจำนวนมากเพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนใหม่ๆนะครับต้นพืชกำลังงามเลยครับโดยเฉพาะต้นมะนาวนะครับถ้าเราไม่กระตุ้นนะครับต้นมะนาวจะติดใบจำนวนมากเพราะว่าต้นมะนาวจะบ้าใบและงามตาใบนะครับในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทยพีชาแนลจึงมาแนะนำทุกท่านนะครับให้ใช้เครื่องดื่มชูกำลังครับกระตุ้นดอกมะนาวต้นมะนาวของเราจะติดดอกได้ง่ายๆเลยครับเราจะกระตุ้นต้นมะนาวตอนไหนเพื่อให้ต้นมะนาวติดดอกได้แบบง่ายๆและติดดอกจำนวนมากเราจะกระตุ้นต้นมะนาวนะครับตอนที่ต้นมะนาวติดยอดอ่อนนี่ครับติดยอดอ่อนหรือแตกยอดอ่อนแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่กระตุ้นนะครับต้นมะนาวจะบ้าใบและไม่ค่อยติดดอกเลยครับในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทยพีชาแนลจึงมาแนะนำครับในการใช้เครื่องดื่มชูกำลังครับผสมน้ำใช้แค่เพียง1ฝาต่อน้ำเปล่า1ลิตรนะครับใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดด้วยครับวิธีการเร่งต้นมะนาวให้ติดดอกได้นะครับด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินจำนวนมากเองครับเมื่อต้นมะนาวเริ่มแตกยอดอ่อนนะครับเราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำนะครับฉีดพ่นทุกๆ 2-3 วันนะครับเพื่อกระตุ้นดอกให้ต้นมะนาวติดดอกได้ง่ายๆนะครับและคลิปนี้ผมว่าท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับในวิธีการกระตุ้นต้นมะนาวให้ติดดอกได้แบบง่ายๆด้วยเครื่องดื่มชูกำลังกันเลยครับนี่ครับฉีดพ่นไปนะครับตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดเพราะว่าต้นมะนาวจะได้รับวิตามินเต็มที่นั่นเองครับในการฉีดพ่นเราจะต้องฉีดพ่นให้ทั่วต้นมะนาวเลยนะครับต้นมะนาวถึงจะได้วิตามินทั้งต้นนะครับและเมื่อต้นมะนาวเริ่มติดดอกใหม่ๆนะครับเราก็ใช้สูตรนี้เลยครับในการฉีดพ่นนะครับโดยการใช้เครื่องดื่มชูกำลังฉีดพ่นทุกระยะนะครับห่างออกไปประมาณ7วันต่อ1ครั้งครับเพื่อให้ต้นมะนาวนะครับติดดอกจำนวนมากเองครับและติดดอกไม่หยุดนั่นเองครับและสูตรนี้นะครับยังทำให้ดอกของต้นมะนาวติดทนนานนะครับกับต้นไม่ร่วงหล่นง่ายเองครับและคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยพีชาแนลได้เลยครับนี่ครับฉีดพ่น
ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะครับที่มีวิตามินจำนวนมากกระตุ้นดอกกระตุ้นต้นพืช นะครับให้ติดดอกจำนวนมากอย่างต้นมะนาวกันเลยครับควรฉีดพ่นให้ตัวต้นมะนาวนะครับจึงจะได้ผลดีเลยครับแตกยอดอ่อนยิ่งดีเลยครับฉีดพ่นไปเลยครับอีกไม่นานต้นมะนาวจะติดดอกให้เราเห็นครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องดิไทยพีชาแนลนะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับอย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับวิธีการกระตุ้นดอกมะนาวนะครับหรือกระตุ้นต้นมะนาวนะครับให้ติดดอกได้ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำเลยครับฉีดพ่นตอนช่วงเช้าทุกๆ 2-3 วันนะครับต้นมะนาวที่แตกยอดอ่อนใหม่ๆแบบนี้นะครับจะเริ่มติดดอกและออกผลให้เราเห็นอย่างไวเลยครับนี่ครับและดอกไม่ร่วงหล่นง่ายเลยครับ